เฮ้ยอาหารหมามันแพงมากเลยอะนี่10 โททำไมนายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนายขี้เกียจอีกแล้วเหรอไปจัดการนักโทษเดี๋ยวนี้นะได้เลยครับหัวหน้าไม่ต้องให้ฉันพูดซ้ำนะตามฉันมาเร็วเยี่ยมไปเลย10 โททำตัวตามสบายนะยังไงนายก็ต้องอยู่ที่นี่อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปซื้อกระดูกให้นายเองทำไมพวกเขาไม่ถอดกุญแจมือให้พวกเราบ้างนะโอเคเดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยละกิ๊บติดผมของฉันเนี่ยต้องใช้ได้แน่นอนให้ฉันช่วยไหมไม่เป็นไรหรอกใช่แล้วล่ะที่นี่มันสกปรกมากต้องมีแบคทีเรียแน่เลยอะขนาดโรงยิมของฉันยังสะอาดกว่านี้เลยนี่พวกเราอยู่ข้างในนี้ไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อปลอกคอให้นายเองอย่าเพิ่งมากวนฉันนะทำไมในนี้สกปรกแบบเนี้ยเฮ้ยฉันแค่ลอกข้อสอบเองอะต้องติดคุกด้วยเหรอเดี๋ยวฉันให้รีวิวพวกเธอเองโอ้ฉันน่าจะใช้มันได้นี่ยายเด็กเนิร์ดดูสิฉันเอาอะไรมาด้วยเราต้องมาทำความสะอาดที่นี่กันหน่อยแล้วล่ะฉันกำลังยุ่งอยู่โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันของนักโทษคนก่อนงั้นเหรอมีกระดาษลังกับดินสอด้วยอ่ะเนี่ยฉันว่าเธอน่าจะบ้าไปแล้วอ่ะจริงด้วยฉันคงต้องทำเองละสงสัยไม่มีทางเลือกแล้วล่ะนี่แหละที่เขาเรียกว่าการออกกำลังกายไม่เห็นจะแหลมตรงไหนเลยอ่ะนี่ลุกหน่อยสิเธอบังฉันอยู่นะเฮ้ยก็ได้ทำไมขยะเยอะขนาดเนี้ยนี่เขาเคยทำความสะอาดบ้างไหมเนี่ยหวังว่าจะเช็ดออกนะเสร็จสักทีใช่แล้วล่ะตอนนี้ดินสอของฉันก็คมแล้วนี่นักโทษของแหลมๆแบบนี้เอาเข้ามาข้างในนี้ไม่ได้หรอกนะฉันจะต้องยึดมันแล้วล่ะนี่เธอใช้ปากกามาร์กเกอร์แทนก็แล้วกันใช้ได้เหมือนกันแหละฉันเสียเวลาไปทำไมเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะฉันว่ามันน่าจะเขียนได้เหมือนกันเลยเนาะเดี๋ยวฉันต้องบิดผ้าคิ้วริ้วหน่อยละโอ้ท่าทางฉันทำเกินไปหน่อยอะแย่ที่สุดเลยยิวหน้ากากกันแก๊สพิษอยู่ไหนอะไม่เป็นไรหรอกนะแซนดรายังไงเธอแข็งแรงอยู่แล้วเธอต้องจัดการเรื่องนี้ได้แน่นอนการทำความสะอาดเสร็จแล้วหรอโอ้ฉันตกใจหมดเลยนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะพวกเราจะเริ่มตรงไหนก่อนดีงั้นเรามาจัดการกับกระดาษลังก่อนดีไหมเราต้องเอามาไปทิ้งขยะก่อนแล้วล่ะทำไมเธอไม่สนใจงานของฉันเลยนะตอนนี้ห้องของพวกเราดูดีขึ้นแล้วเธอว่าไงจ๊ะไม่เห็นจะดูดีตรงไหนเลยเฮ้ยเธอนี่ไม่ได้เรื่องเลยฉันต้องไปออกกำลังกายหน่อยละโอ้ฉันรู้แล้วว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงโชคดีนะที่ฉันเอาหนังสือสุดโปรดมาด้วยอ่ะมันต้องมีประโยชน์มากแน่นอนฉันน่าจะเอามาให้เยอะกว่านี้นะนี่แหละของขวัญจากการแข่งขันเคมีโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของฉันเธอทำอะไรของเธออีกแล้วเนี่ยไหนดูหน่อยสิแหมฉันว่าฉันน่าจะใช้ของพวกนี้ได้นะฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะฉันต้องหาที่วางน้ำหนักและดัมเบลของฉันหน่อยละโอเคใกล้จะหมดแล้วต้องเอามันขึ้นไปไว้ข้างบนนั้นด้วยเฮ้ยนี่มันสวยมากเลยอ้าวเอ้ยซันดราเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกจ้ะนี่แหละที่เขาเรียกว่าการออกกำลังกาย1 2เธอก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องจัดการผนังพวกนี้หน่อยแล้วล่ะฉันว่าฉันมีแผนดีๆแล้วเดี๋ยวฉันต้องใส่ตารางธาตุเข้าไปหน่อยโชคดีนะที่ฉันเอาสติกเกอร์มาด้วยเธอเขียนตัวอักษรอะไรของเธอนะมันต้องเป็นจิ๊กซอว์แน่เลยเขาต้องภูมิใจในตัวฉันมากแน่นอนฉันว่าห้องขังห้องนี้มันดูดีขึ้นแล้วล่ะมันก็ดูดีอยู่นะเดี๋ยวฉันต้องทำบ้างละว่าแต่ฉันจะทำอะไรดีนะฉันต้องใช้เหล็กพวกนี้หน่อยแล้วฉันว่าเขาคงจะไม่รู้หรอกนี่แหละที่ดึงข้อส่วนตัวของฉันเดี๋ยวฉันต้องจดโน้ตหน่อยละจะได้ไม่ลืมไงมันเหมือนเดิมเลยอะฉันต้องไปออกกำลังกายหน่อยละจะได้แข็งแรงขึ้นแล้วฉันก็จะได้ออกไปจากที่นี่สักทีเบาๆหน่อยได้ไหมฉันอ่านหนังสืออยู่นะเธอก็น่าจะลองไปอ่านหนังสือบ้างเหมือนกันนะเดี๋ยวฉันต้องไปพักหน่อยละนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณเทสลางั้นเหรองั้นคุณอยู่นี่ก่อนก็แล้วกันนะคุณชอบเตียงของฉันไหมคะฉันต้องดึงข้อหน่อยแล้วอะจะได้หุ่นดีอยู่เสมอใช่ฉันทำได้ดีมากเลยมันก็ดูดีอยู่นะเนี่ยที่เนี่ยเขาไปจ้างดีไซเนอร์ที่ไหนมานะเธอเป็นไงบ้างฉันคิดถึงเธอจังเลยอะคุณผู้คุมไม่อยู่แล้วใช่ปะ
เยี่ยมไปเลยเธอช่วยจัดการเล็บให้ฉันทีเดี๋ยวฉันจัดการให้สัญญาฉุกเฉินนี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะพวกเรากำลังคุยกันอยู่ค่ะวันนี้ฉันวิดพื้นได้100 ทีเลยนะเธอเชื่อไหมล่ะจริงหรือเปล่าเนี่ยเธอใกล้จะเสร็จหรือยังใกล้แล้วนี่ไงสวยไหมล่ะจ๊ะเธอเก่งจังเลยฉันขอที่ตะไบเล็บหน่อยดิเธอจะเอาไว้ใช้หนีออกมาจากที่นี่เหรอไม่เล็บของฉันมันยาวมากเลยขอบคุณมากเลยนะดีใจจังที่ได้เจอเธอนายได้เอามันมาไหมได้สิฉันสัญญาแล้วนี่ถึงเวลาที่เธอต้องกินขนมบ้างแล้วล่ะฉันจะเอาขนมปังแบบนี้ไปทำไมกันเล่าฉันเตรียมของขวัญสุดพิเศษให้เธอด้วยนะเจ๋งมากเลยแบบนี้จะต้องไม่มีคนรู้แน่นอนฉันอยากได้แบบนี้มาตั้งนานแล้วฉันไม่ยอมทำให้เพื่อนฉันผิดหวังแน่ๆมีฟิสิกส์ควอนตัมด้วยเหรอโอ้สัญญาฉุกเฉินฉันว่าพอกันได้แล้วล่ะนายเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะนี่มันเหมือนกับตอนที่พวกเราอยู่ที่โรงเรียนเลยนายช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมฉันขออ่านหนังสือก่อนโอ้ยไม่มีสมาธิเลยอะนี่ฉันเริ่มจะกลัวที่แคบอีกแล้วเหรอเนี่ยหายใจไม่ออกแล้วอะทำไมมันแคบขนาดนี้นะช่วยด้วยใช่แล้วล่ะเดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยสาวๆถึงเวลาไปเดินกันแล้วนะเย้ฉันอยากออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์มากเลยค่ะการไปออกกำลังกายข้างนอกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเมื่อไหร่พวกเราจะได้ออกไปข้างนอกเหรอคะฉันหมายถึงฉันกับคุณ10 โทอะงั้นหรอเดี๋ยวฉันออกกำลังกายที่นี่ก็ได้อย่าเพิ่งเบื่อกันไปเลยจ้ะเดี๋ยวพวกเรากลับมานี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะโอ้มันต้องใช้ได้แน่เลยเล็บที่อิซาเบลทำให้ฉันนี่มันเจ๋งมากนี่เธอทำอะไรของเธออีกแล้วนะโอ้ฉันนั่งทับอะไรด้วยอ่ะนี่มันเล็บของแซนดราเหรอมีตะไบด้วยเหรอเนี่ยฉันว่าฉันต้องใช้มันได้แน่เลยฉันคงต้องใช้แรงหน่อยแล้วล่ะเรียบร้อยเดี๋ยวพวกเราจะได้ออกไปจากที่นี่แน่นอนนี่เล็บฉันพังอีกแล้วเหรอโอ้ยมันพังหมดเลยอ่ะฉันตั้งใจทำมันมากเลยนะเฮ้ยไม่เป็นไรยังไงฉันก็พยายามแล้วนี่ตอนนี้เทรนด์ไหนกำลังมากันนะโอ้น่าคุ้นๆอยู่นะเนี่ยว้าวทรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวฉันต้องทำทรงนี้บ้างแล้วฉันว่าผมยาวๆแบบนี้มันเอาไปแล้วล่ะฉันตัดสินใจละถึงเวลาที่ฉันต้องไปเสริมสวยหน่อยนายช่วยจัดการที่นี่ทีจับตาดูให้ดีเลยนะเดี๋ยวฉันต้องไปทำเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนได้เลยครับเธอเพิ่งจะไปช้อปปิ้งมาเองนะเดี๋ยวฉันต้องทำลายสถิติหน่อยแล้วล่ะเขาให้น้องหมามาดูแลพวกเราเนี่ยนะมีกุญแจอยู่ที่คอของเขาด้วยอ่ะเขาน่ารักมากเลยใช่ไหมขอโทษทีนะเดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยนี่เจ้าตัวน้อยนี่ฉันขอกุญแจหน่อยเธอทำอะไรอีกแล้วเนี่ยอุ๊ปส์หอนี่มันเรื่องอะไรกันนะลูซี่ไม่ต้องกลัวนะฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงน้องหมาต้องชอบมากแน่นอนฉันเป็นผู้คุมของที่นี่นะฉันไม่ใช่น้องหมาธรรมดาหรอกฉันมีของมาให้นายด้วยทำไมเชือกสั้นแบบเนี้ยต้องจัดการหน่อยละเรียบร้อยแล้วล่ะมาหาฉันเร็วเข้าใครจะไปปฏิเสธของแบบนี้ได้เล่ารอแป๊บนะทุกอย่างเป็นไปตามแผนฉันเชื่อในตัวเธอนะแต่ว่ามันจะดีจริงๆเหรอมันต้องเวิร์กสินะเจ้าตัวน้อยมานี่เร็วไม่มีทางเธอคิดจะมาติดสินบนเจ้าหน้าที่อย่างฉันเหรอฉันนี่แหละผู้คุมตัวจริงฮ่องอุ๊ยตายแล้วถึงเวลาที่ฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยละฉันเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนแล้วก็เก่งศิลปะมากเลยด้วยนี่แฟนใหม่ของนายนะเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพวกเราต้องพาเขาไปเดทหน่อยละมือค่ำของเราต้องมีคุกกี้ด้วยนะแบบนี้ใครจะไปปฏิเสธได้แล้วมันหิ้วเร็วอย่าไปขวางทางเขาเลยดีกว่าว้าวสวยๆอย่างคุณมาทำอะไรที่นี่หรือครับฉันว่ามีอะไรแปลกๆแล้วล่ะนี่มันเวิร์กหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาน่ากลัวแบบเนี้ยฉันมาแล้วล่ะนายชอบผมทรงใหม่ของฉันไหมเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะนี่มันแย่มากเลยทำไมรกขนาดเนี้ยนักโทษไปไหนกันแล้วอ่ะนี่ลงมาเดี๋ยวนี้นะรีบทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยพวกเราไม่ลงไปหรอกค่ะเขาน่ากลัวมากพวกเธอกลัวน้องหมาตัวเล็กแค่นี้นะเฮ้ยตลกจริงๆนี่คุณ10 โทนายทำอะไรกับพวกเขาเนี่ยฉันว่านายต้องเบื่อมากแน่เลยใช่ไหมพวกเธอกลัวน้องหมาตัวเล็กแค่นี้ได้ยังไงกันน่ะพวกเขามาดูถูกผมด้วยนะครับผมก็เลยจัดการพวกเขาไปเลยโอ้ฉันเกือบลืมไปเลยรอแป๊บนะนี่มันถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วนี่พวกเธอได้เห็นอาหารสุดพิเศษแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรอเนี่ยมันมาจากเชฟตัวจริงเลยนะนี่แหละไก่อบสุดพิเศษของเราฉันมีแซนด์วิชมาด้วยอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนี่มันกลิ่นอะไรอีกเนี่ยฉันน้ำลายไหลหมดแล้วฉันอยากกินมันมากเลยพวกเธอคิดว่ามันเป็นของพวกเธอหรอขอโทษทีนะนี่มันของพวกเราต่างหากเธอกินของพวกนี้ไปก็แล้วกันไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก
เต็มที่ไปเลยถึงเวลาที่พวกเราต้องมากินข้าวกันแล้วพวกเราทำงานหนักมากเลยเนาะนี่มันอร่อยมากเลยเธอลองกินดูสิขอบคุณมากเลยนะจริงเหรอฉันว่าอย่าเลยดีกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะเธอจะได้มีแรงออกกำลังกายกับฉันไงจริงด้วยฉันต้องลองชิมหน่อยละเธอจะไม่กินมันจริงๆเหรอลองหน่อยเถอะนะเดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยละเดี๋ยวเธอจะได้เห็น ว้าวมีเวทมนต์หรือเปล่าเนี่ยมีใช่หรอกเจ๋งกว่านั้นเยอะนี่แหละที่เขาเรียกวิชาเคมีฝากถือหน่อยเดี๋ยวฉันมาเฮ้ยเธอเหลือไว้ให้ฉันบ้างหรือเปล่าอ่ะพวกเธอต้องอิจฉาพวกเรามากแน่เลยฉันว่าเชฟของคุณคงจะไม่ได้ทำของหวานให้สินะคะคุณอยากชิมมันหน่อยไหมเอาสิจ๊ะจริงๆแล้วเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันโดนัทรสเชอร์รี่งั้นเหรอฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยดูเหมือนว่าแผนของฉันจะสำเร็จแล้วเธอกินของแบบนี้เข้าไปได้ยังไงอะแซนดราพวกเรามาปาร์ตี้กันดีกว่ามาเร็วตามสบายเลยนะเธอนี่อัจฉริยะสุดๆเลยเธอห้ามเอาเครื่องสำอางเข้ามาในนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วโอ้เธอหลับไปแล้วเหรอเยี่ยมเลยนี่แหละเวลาของพวกเราฉันรอเวลานี้มานานแล้วเฮ้ยฉันออกกำลังกายเสร็จแล้วตอนนี้ฉันก็พร้อมจะแต่งหน้าแล้วล่ะยังไงเรือนจำแห่งนี้ก็หยุดฉันจากความสวยไม่ได้หรอกเฮ้ยนี่มันผิดกฎนะคุณวานิสซ่าตื่นก่อนลูกครับฮะมีอะไรเหรอใครเรียกฉันหรือเปล่าฮ่าพวกเธอคิดว่าฉันจะไม่รู้เหรอว่าพวกเธอแอบเอาเครื่องสำอางเข้ามาน่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะฉันไม่ยอมให้ลิปบาล์มสุดโปรดของฉันกับเธอหรอกเมตตาพวกเราเถอะนะคะเดี๋ยวก่อนนะคุณจะลงโทษพวกเราเหรอ ฉันน่ะซ่อนเครื่องสำอางได้ดีกว่ามือสมัครเล่นอย่างพวกเธอเยอะฉันนี่แหละมืออาชีพตัวจริงยินดีต้อนรับสู่ห้องพักใหม่ของพวกเธอสาวๆ มาดูสิว่าใครจะหัวเราะได้ดังกว่ากันใครจะไปคิดละว่าการที่อยากจะสวยเนี่ยจะนำพาพวกเธอมาอยู่ในห้องขังแบบนี้นี่เอากุญแจมือออกให้ฉันทีสินี่มันมากเกินไปแล้วนะใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวฉันเอาออกให้เดี๋ยวนี้แหละนี่นายให้ฉันใส่มาตั้งครึ่งวันแล้วนะทำไงดีเนี่ยฉันไม่มีอะไรทาปากฉันเลยอะนี่มันเศร้าจังไม่ต้องหงุดหงิดไปหรอกค่ะซิสดูสิว่าฉันมีอะไรนี่มันกลิ่นพีชอโรมาด้วยนะขอลองบ้างสิฉันฝันที่จะทำแบบนี้มานานแล้วล่ะเยี่ยมมากเลยสีนี้เหมาะกับเธอมากเลยล่ะนั่นพวกเธอทำอะไรอะลิปสติกเหรอห้ามเอาเครื่องสำอางเข้ามาในคุกนะเห็นป้ายนี้ไหมป้ายอะไรหรอเราไม่อนุญาตให้แต่งหน้าไงเล่าโอ้จริงหรือเปล่า โอ้ยายตัวร้ายเธอจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมก็ได้เธออยากให้ฉันทำแบบนี้เองนะโอ้ดูเหมือนว่าคุณผู้คุมอลันจะใช้เคล็ดลับพิเศษแล้วแหละสาวๆคงสู้อาวุธแบบนี้ไม่ได้หรอกหัวหอมเหรอวันนี้เขาจะทำซุปเหรอเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขานี่แปลกจังเลยทำไมเขาทำแบบนี้กับพวกเรานะเครื่องสำอางของฉันพังหมดแล้วเนี่ยงั้นพวกเธอยอมแพ้หรือยังใช่เอากุญแจของนายไปเลยฉันยอมแล้วค่อยดีขึ้นหน่อยอลันนี่คือพนักงานชั่วคราวที่จะมาทำงานในสำนักงานโทกี้ของเราที่นี่คือแผนกอาชญากรอันตรายพิเศษสาวๆนี่ฉันเองว้าวอลิสนี่นาน่าสงสัยจังเธอซ่อนอะไรไว้ในหมวกเนี่ยฉันเหรอคะไม่ได้ซ่อนนะคะดูสิคะยังไงฉันก็ต้องตรวจเครื่องสำอางภายในตัวของเธออยู่ดีอลิสเป็นตัวจริงของการใช้ศิลปะการขโมยของงั้นการซ่อนลิปสติกก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเธอทุกอย่างเรียบร้อยฉันบอกแล้วไงคะขอกุญแจด้วยค่ะเอาไปเลยเพื่อนร่วมงานใหม่ไปพักได้แล้วจ้ะอลันนี่เขาอ่อนจริงๆหลอกง่ายมากเลยเขาเนี่ยสาวๆเขาไปแล้วล่ะเจ๋งเลยตอนนี้พวกเราก็มีลิปสติกเพิ่มแล้วไม่รู้ว่าอะไรจะทำให้สาวๆมีความสุขมากกว่ากันนะระหว่างความเป็นอิสระหรือลิปสติกใหม่ฉันไม่มีอะไรปกปิดรอยใต้ตาของฉันเลยอะใจเย็นก่อนค่ะซิสฉันมีสิ่งที่เธอต้องการมาด้วยเธอคือผู้ช่วยของเราเสมอเลยการเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่เบื้องหลังกับแนวฆ่าศึกไม่ใช่เพียงแค่ยากเท่านั้นนะแต่ยังอันตรายมากอีกด้วยแต่สำหรับมิตรภาพของสาวๆแล้วก็เธอทำได้ทุกอย่างเลยฉันจะทำทุกอย่างให้แจ็คลินกับเวเนซ่าดูดีในรูปถ่ายในคุกของพวกเธอและนี่ก็คือนางแบบคนแรกของเรายืนให้ตรงๆนะแล้วก็มองไปที่กล้องตรงนั้นฉันดูวิธีการถ่ายรูปอยู่แล้วนะอลิสเธอพร้อมหรือยังแน่นอนค่ะหัวหน้าโอเคมาเริ่มกันเลยเตรียมพร้อมยิ้มหน่อยนะคะอุ๊ปส์เห็นได้ชัดว่าไม่จำเป็นแล้วล่ะกล้องมันพังอ่ะแต่ฉันมีไอเดียแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ดี๋ยวฉันกลับมาบงชู นั่นใครกันน่ะฉันชื่ออลิซิโอ วันนี้เราจะมีวาดรูปกันแทนที่จะเป็นการถ่ายรูปน่ะ ตอนนี้อยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวฉันจะเริ่มร่ายเวทมนต์ละการปล่อยให้เพื่อนรักไม่มีเครื่องสำอางเวลาถ่ายรูปก็เหมือนกับการทิ้งเธอไว้ในสนามรบแต่ไม่มีอาวุธให้ งั้นเธอก็เลยหาวิธีที่มีความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ หลับตาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันทาปากให้เองนะ เรียบร้อย ใช่เธอนี่มันเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลยสงครามเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยไม่เคยเลิกราเลยล่ะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนี่เธอทำอะไรของเธอไม่ได้ทำอะไรหรอกฉันกำลังดูห้องขังอยู่อะเข้าใจแล้วว้าวเกือบไปแล้วสาวๆตื่นได้แล้วฉันมีอะไรมาให้พวกเธอเข้ามาใกล้ๆตรงนี้หน่อยสิเครื่องสำอางรุ่นใหม่กำลังรอเธออยู่ไปกันเลยนี่มันสวยมากเลยอะอลิสเธอเจ๋งที่สุดเลยพวกเรารักเธอจังมาเลยฉันทนไม่ไหวแล้วฉันอยากเป็นอิสระว้าวแหมโอเคเธอเข้าใจฉันจริงๆฉันอยู่นี่ก็ได้เราหิวมากเลยอ่ะเอาอาหารมาให้พวกเราทีเงียบๆก่อนนะจ๊ะอาหารมาแล้วจ้าอาหารเย็นมาเสิร์ฟแล้วครับสาวๆอิ๊วนั่นมันอะไรอ่ะใช่อาหารในคุกอ่ะมันจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่หรอกนี่โจ๊กข้าวโอ๊ตของพวกเธอยังก็มีคนกินมาแล้วเลยอ่ะเอาโจ๊กออกไปได้แล้วจ้ะสาวๆฉันมีบางอย่างมาให้พวกเธอด้วยล่ะพวกเธอต้องชอบมันแน่ๆน่าขยะแขยงสุดๆที่นี่เขาไม่กินเบอร์เกอร์กันหรือไงบางทีถ้าเผ็ดหน่อยอาจจะอร่อยนะว้าวเวเนซ่านี่มันกากเพชรนี่นาดูสิเดี๋ยวก่อนเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้พวกเราจะกินอะไรล่ะเนี่ยไม่ว่าอาหารจะไม่อร่อยแค่ไหนก็ไม่เคยทำให้แฟชั่นนิสต้าโมโหได้หรอกนะถ้าพวกเธอมีเครื่องสำอางน่ะหลังจากเจอเรื่องมากมายมาตลอดทั้งวันการนอนมันก็จะทำให้ใบหน้าของพวกเธอดูสวยสดชื่นมากขึ้นสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะที่รักนี่มันอะไรอ่ะพวกเขาจะไม่ปล่อยให้เรานอนกันเลยหรือไงสุขสันต์วันเกิดจ้ะที่รักงั้นก็ได้ขอบคุณนะจ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยหยุดเลยนะโถเอ้ยสนุกจะตายในที่สุดก็มีของอร่อยๆให้กินสักทีฉันไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงถ้าไม่มีอลิสน่ะมันหอมมากเลยอ่ะโอ้อลิสซ่อนอะไรไว้ข้างในด้วยมาดูสินี่มันตะไบนี่นาเย้มีของขวัญด้วยล่ะเจ๋งไปเลยขอบคุณมากนะอลิสโชคดีจังตอนนี้พวกเราก็ทำเล็บกันได้แล้วทำให้ฉันด้วยสินี่อย่าลืมทำนิ้วนี้นะฉันฝันที่จะทำเล็บมาตั้งนานแล้วเธอทำอะไรอ่ะห้ามทำเล็บกันในห้องขังนะนี่มันไม่ได้เพื่อความสวยงามนะคะมันเพื่อหลบหนีตั้งหากแหมงั้นก็ได้ละเขานี่น่ารำคาญจริงเลยเขาไปแล้วมาต่อกันเลยว้าว สาวๆถึงเวลาทำเรื่องสนุกตอนกลางคืนกันแล้วหนังสือของพวกเธอจ้ะหยุดเลยนะเอาเครื่องสำอางมาอีกแล้วเหรอวิธีที่จะสวยโดยไม่มีเครื่องสำอางโอเคงั้นก็ได้จริงปะเนี่ยทำไมอลิสเลือกอันนี้ให้พวกเรานะฉันไม่อ่านมันหรอกเธอเอาไปเลยเวเนซ่ามีของมาฝากด้วยฉันบอกแล้วว่าอลิสไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลยเพิ่มอายแชโดว์อีกสักหน่อยแล้วชีวิตก็กลับมาสดใสอีกครั้งแจ็คลินเติมตรงนี้อีกหน่อยสิฉันว่าเติมให้มันสดใสขึ้นหน่อยก็น่าจะดีนะ ในห้องขังนี่เงียบๆเลยนะถึงเวลาไปเดินข้างนอกกันแล้วพวกเธอล้างเครื่องสำอางออกให้หมดเลยเราไม่ล้างอะไรทั้งนั้นแหละโอ้จริงหรือเปล่าเธอยังไม่ลืมอาวุธลับของฉันใช่ไหมคุณทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้วล่ะแค่หัวหอมพวกนั้นน่ะไม่เวิร์กหรอกงั้นแผน B อลิสมานี่เร็วฉันอยากจะใช้แผนนี้มาตั้งนานแล้วฉันเริ่มไม่ชอบแล้วสิเขาจะทำอะไรของเขานะนี่มันหนังสือของเรานะเปิดหนังเรื่องนี้ให้ดูแล้วดูให้จบด้วยนะเข้าใจฉันไหมเริ่มเลยหนังที่เศร้าที่สุดในโลกเหรอเขาทำลายน้ำหอมขวดละ 2,000 เหรียญได้ยังไงอ่ะมันเวิร์กตลอดแหละเดี๋ยวก่อนนะอลิสนั่นแป้งเหรออะไรอ่ะฉันเข้าใจแล้วส่งนั่นมาให้ฉันเลยเธอถูกจับแล้วล่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะนี่มันเรื่องเข้าใจผิดไม่นะไม่ใช่ฉันหรอกอย่าทำแบบนี้กับฉันไม่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเลย
แต่พวกเธอทำพังหมดเลยอะแต่รูปนี้ก็สวยอยู่นะสาวๆหยุดทะเลาะกันได้แล้วดูสิตอนนี้เขาไม่แต่งหน้ากันแล้วนะในนิตยสารน่ะนี่มันเล่มล่าสุดของPlayroomนี่นามาเร็วเรามารีบล้างหน้ากันดีกว่าแย่จังที่เราไม่มีที่ล้างเครื่องสำอางอะไม่ใช่ปัญหาหรอกจ้ะยังไงพวกเราก็มีน้ำอยู่นะแหมดูเหมือนว่าเราสาวๆอาชญากรจะไม่ต้องการเครื่องสำอางกันแล้วนะแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องหนีออกไปแล้วฉันไม่ชอบที่ถ่ายรูปแบบนี้เลยอ่ะนี่พูดดีๆหน่อยสิที่เนี่ยจัดแสงสวยมากเลยนะยิ้มหน่อยบอกฉันหน่อยสิจ๊ะมุมนี้ดีไหมอ่ะไหนฉันขอดูหน่อยสิว่าฉันสวยหรือยังช่วยถ่ายใหม่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะฉันไม่ชอบรูปนี้เลยแล้วคุณก็ช่วยส่งกุญแจมือมาให้ฉันหน่อยนะฉันว่ามันน่าจะเหมาะกับรูปนี้ดีอ่ะแหมงั้นก็เอาไปเลยจ้าการถ่ายรูปนักโทษในห้องขังของสาวๆเหมือนกับการถ่ายแบบลงปกนิตยสารเล่มดังเลยล่ะฉันว่ารูปสวยมากเลยนะโอ้แต่ฉันว่าต้องแต่งรูปหน่อยแล้วล่ะในห้องขังของสาวๆนั้นสาวๆพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้รูปของเธอดูดีเสมอว้าวเธอนี่มีความสามารถสุดๆเลยนี่บ้านใหม่ของเธอจ้ามันต้องทำความสะอาดสักหน่อยแหละนะงั้นเธอก็ทำเองเลยแล้วกันใช่แล้วล่ะการทำให้ห้องนี้ดูดีขึ้นคงจะยากสักหน่อยแหละยินดีด้วยนะตอนนี้นายต้องอยู่ที่นี่แล้วล่ะแล้วอย่าส่งเสียงดังด้วยนะที่นี่ก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ฉันก็นอนได้เต็มที่เลยล่ะถ้ามีหมอนสักหน่อยคงจะเยี่ยมมากเลยของพวกนี้ต้องเอาไปทิ้งขยะให้หมดแต่ฉันขี้เกียจเดินไปทิ้งด้วยเลยสิอ้าวโอ้นี่แหละหมอนของฉันความสะดวกสบายและความสะอาดไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในห้องขังสำหรับพวกหนุ่มๆหรอกนะอ้าวคราวหลังก็ระวังหน่อยสิจ๊ะผมก็โทษจริงๆนะครับให้ผมช่วยคุณเองนะนี่มีใครโดนธนูของคิวปิดไปปะเนี่ยฉันต้องไปก่อนแล้วจ้าไว้เจอกันตอนเที่ยงนะครับอะไรกันเนี่ยฉันต้องจัดการหน่อยแล้วล่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วสุดท้ายฉันก็ทำเสร็จสักทีตอนนี้มันดูสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยล่ะมันเหมือนกับบ้านของฉันเลยนี่เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันไม่แบ่งห้องขังนี้ให้เขาหรอกนะไปเดี๋ยวนี้เลยเขาต้องอยู่ที่นี่แหละแล้วคุณก็ต้องมากับผมด้วยไม่ฉันไม่อยากไปอ่ะว้าวห้องขังนี่ดูดีกว่าห้องของผมตั้งเยอะแน่แถมหมอนก็นุ่มกว่าเยอะเลยนี่มันฝันร้ายชัดๆอย่างกับกองขยะเลยอ่ะใครจะไปทนอยู่ที่นี่ได้เล่าเธอก็จะต้องอยู่แหละนะโถสงสัยเธอจะต้องกลับไปทำความสะอาดอีกแล้วล่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ห้องขังแบบนี้โรเบิร์ตเขาก็ไม่สิ้นหวังเขาเลยขอให้เพื่อนมาช่วยเขาออกไปหน่อยช่วยฉันด้วยการส่งจดหมายในเรือนจำเนี่ยมีวิธีการที่แปลกสุดๆเลยนี่ก็ต้องมาช่วยฉันออกไปจากที่นี่แน่นอนฉันว่าต้องเป็นที่นี่แหละนี่เรือนจำใช่ไหมเนี่ยไว้เจอกันนะครับอ้าวขอโทษทีนะครับคุณผู้ชายแต่เครื่องนี้มันบอกว่าคุณเอาสิ่งต้องห้ามเข้ามาด้วยนะครับผมขอดูขนมปังของคุณหน่อยได้ไหมเห็นไหมล่ะครับแล้วจะทำไมล่ะนี่ไงจะได้ไม่มีคนสำลักซะก่อนมีอุปกรณ์อยู่ข้างในช่วยส่งให้โรเบิร์ตทีนะไม่ได้หรอกครับฉันบอกให้นายส่งขนมปังนี้ให้เพื่อนของฉันไงหรือว่านายอยากจะกินมันเข้าไปเองเดี๋ยวฉันก็จัดให้หรอกฉันนี่มันเจ๋งมากเลยนะเนี่ยนี่นายมีคนเอาของมาส่งให้นายอ่ะฉันว่านายอยากกินมันเข้าไปเลยดีกว่านะขอบคุณนะครับดูเหมือนว่าจดหมายที่ฉันส่งไปจะเวิร์กด้วยล่ะแบบนี้ฉันก็ไม่ต้องทนนั่งรออยู่ในนี้แล้วสวัสดีจ้ะเพื่อนๆฉันเขียนจดหมายมาขอความช่วยเหลือหน่อยนะฉันกำลังมีปัญหาเรียบร้อยแค่นี้แหละแน่นอนจดหมายของโรเบิร์ตเขาสั้นกว่าเยอะเลยแต่แจ็คลินเธอก็จริงจังเหมือนกันแหละเนาะสวัสดีตอนเที่ยงค่ะคุณจะทำยังไงให้คุณเจ้าหน้าที่ผู้เข้มงวดเอาเค้กสุดแปลกนี้ไปให้นักโทษได้หรอในห้องขังของสาวๆไม่เหมือนกับของหนุ่มๆหรอกนะคุณไม่ต้องจัดการอะไรมากมายหรอกแค่คุณต้องหาคำชมดีๆมาชมเวเนซ่าหน่อยนะเธอก็ปล่อยให้คุณเข้าไปแล้วผมของคุณสวยมากเลยค่ะเค้กน่ากินมากเลยนะจ๊ะฉันเอามาให้แจ็คลินนะคะแหมงั้นคุณก็เอาไปให้เธอได้เลยแค่เงียบๆหน่อยก็พอนี่แจ็คลินดูสิว่าฉันเอาอะไรมาให้เธอด้วยไปก่อนแล้วนะจะให้ฉันเลื่อยห้องขังเหรอไม่มีทางฉันว่าฉันทำเล็บก่อนดีกว่านะโอ้ฉันหิวมากเลยอะนี่ฉันต้องไดเอทไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วจ้ามื้อเที่ยงของเธอมาแล้วอาหารจานหลักในห้องขังแบบนี้ก็คือโจ๊กข้าวโอ๊ตแบบนี้แหละแล้วเธอคิดว่าฉันจะเอาอะไรมาให้เธอเล่าข้าวโอ๊ตแบบนี้มันแข็งมากเลยนะเนี่ยฉัน
ฉันอยากกินซูชิอ่ะที่รักตื่นก่อนนะจ๊ะเธอแน่ใจเหรือว่าเธอไม่อยากกินโจ๊กข้าวโอ๊ตแบบเนี้ยไม่เอาเหรอจ๊ะเธอนี่มันเรื่องมากจริงๆเลยนะแล้วแบบนี้ล่ะเป็นไงฉันชอบอาหารญี่ปุ่นมากเลยงั้นกินให้อร่อยนะจ๊ะตอนนี้แจ็คกลินก็ได้กินอาหารสุดโปรดของเธอแล้วล่ะโชคดีที่มีตะเกียบเตรียมไว้เพื่อโอกาสสำคัญแบบนี้ในห้องขังด้วยนะเพอร์เฟกต์เลยล่ะโอ้ฉันหิวจนจะกินทุกอย่างได้แล้วเนี่ยเร็วเข้าวิ่งไปเลยฉันอยากจะกินไก่แสนชุ่มฉ่ำแบบนั้นบ้างจังนี่คุณมีไก่เหลือในตะกร้านั้นบ้างไหมอะครับฮะฉันไม่แบ่งนะหรอนะอย่าหวังไปเลยเรดไทเกอร์พวกนายต้องทำได้แน่นอนชนะให้ได้นะนายก็เชียร์ทีมสีแดงเหมือนกันเหรอเนี่ยถ้าคุณมีทีมที่คุณเชียร์ทีมเดียวกับคุณเจ้าหน้าที่คุณก็อาจจะมีโอกาสได้กินของอร่อยๆแบบนั้นได้เหมือนกันนะอ้าวทีมของพวกเราชนะแล้วล่ะเย้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องขังคุณก็ลืมเรื่องการออกกำลังกายไม่ได้เลยนะแต่ดูเหมือนว่าที่นี่เขาไม่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายสุดหรูหราอะไรหรอกเจ๋งไปเลยนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการกีฬาคือชีวิตตอนนี้เขาก็สามารถเอาหุ่นที่ดูดีของเขาไปอวดคนอื่นได้แล้วล่ะดูกล้ามโตๆของเขาสิตอนนี้ฉันยกภูเขาได้ทั้งลูกเลยเฮ้ยว่าไงครับคุณเจ้าหน้าที่ว้าวนายเหมือนฮักแมนเลยอะแต่ตอนนี้นายออกไปให้ห่างจากลูกกรงนี้ได้แล้วล่ะนี่มันเรือนจำไม่ค่อยมีเงินนะเข้าใจไหมและในห้องขังของสาวๆนั้นแจ็คกลินก็เตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีอยู่เหมือนกันแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะยังทำไม่ได้เธอก็มีแผนที่จะเตรียมใช้ผมสุดแข็งแรงของเธอในการหลบหนีอยู่แล้วแหละอุ๊ยตายแล้วคุณรู้อะไรไหมคะฉันกำลังม้วนผมอยู่นะคะอ้าวงั้นเหรองั้นเธอเอาที่ม้วนผมของฉันไปก่อนก็ได้นะเอ้ยแผนของฉันล้มเหลวอีกแล้วเหรอเนี่ยเข้าไปแล้วทำตัวตามสบายเลยนะพวกเราจะต้องคุยกันอีกยาวเลยล่ะพวกเราคุยกันถึงไหนแล้วนะพวกเราจะไม่เปิดโปงกันเองหรอกใช่ไหมงั้นเงียบๆไว้นะเราไปกินมื้อค่ำหลังจากสืบสวนดีไหมจ๊ะยังไงพวกเขาก็ทำให้พวกเราแตกหักกันไม่ได้หรอกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปจัดการเองงั้นเรามาคุยกันเลยนี่พวกเธอไปขโมยเงินในธนาคารกันมาใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะมันเป็นความคิดของแจ็คกลีนเลยนะครับเขาโกหกค่ะฉันต้องการคำสารภาพจากพวกเธอเลยนะโอ้ผู้ชายคนนี้นี่นะเขาน่ารักมากเลยอะเหมือนกับน้องแมวตัวน้อยเลยวาเนสซ่าขอโทษที่ให้คุณรอนะเรียบร้อยแล้วล่ะครับตอนนี้เรามาคุยถึงเรื่องเดทกันต่อได้เลยนี่นายก็เห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหมอะพวกเราต้องช่วยเขากันแล้วล่ะนี่คุณเจ้าหน้าที่ครับทำไมคุณไม่บอกความรู้สึกของคุณไปล่ะครับอะไรนะนายคิดว่ามันจะดีงั้นเหรอแหมก็ลองดูเลยสิครับฉันมีความสุขมากเลยล่ะวันนี้เป็นวันที่ดีสุดๆเลยเจ้าสาวสวยมากเลยค่ะตอนนี้เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวได้แล้วล่ะครับพวกเขาไปไหนกันแล้วเนี่ยว่าแต่เค้กไปไหนแล้วอะคะไม่เป็นไรหรอกนะสุดท้ายพวกเราก็เป็นอิสระกันสักทีอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่นะไม่เอาแบบนี้นะโรเบิร์ตนายอย่าเพิ่งดีใจเกินไปนะสงสัยจะมีคนที่ชอบนายมากเลยล่ะคุณว่าในห้องขังแบบไหนสนุกกว่ากันหรอระหว่างในห้องขังของหนุ่มๆหรือในห้องขังของสาวๆบอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างคุณชอบวิดีโอของเราไหมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกัน